She got me going psycho. She got me going down, down, down. Got me living on the tightrope. She got me going down, down, down. สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเที่ยวชะอำหัวหินเนาะอันนี้แล้วก็แวะมาเช็คอินร้านดังที่นี่ร้านหนึ่งก่อนหน้านี้เราเคยไปเช็คอินอีกร้านหนึ่งคือโกงห้วยสายอันนี้เราจะมาลองร้านนี้นะคือชมวิวซีฟู้ดเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะว่าอาหารกับบรรยากาศของที่นี่จะเป็นยังไงกันบ้างทุกคนตามมาดูกันไปปุ๊บนี่หน้าทางเข้าเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นลานจอดรถของที่นี่เนาะก็มีให้เยอะอยู่ค่ะจำนวนที่นั่งก็เยอะเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูโซนที่นั่งกันเลยอันนี้ก็ภายในทางเข้านะนี่ก็จะเป็นบาร์